นะคุณผู้ชมวันนี้เราจะทำหน้าตาให้ดูอันนี้เราเตรียมของมาแล้วนี่อันนี้คือปากของมันแล้วก็นี่ว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสีก่อนเดี๋ยวเราจะไปสีสวยเลยปิ้งถ้าสีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องตัดก่อนโอเค 1 2 3ปิ้ง